คิดว่าคิวจะเป็นเจ้าหญิงองค์ไหนจากชุดต่อไปดิสนีย์เนาะเราก็จะมันเป็นของซินเดอเรลล่าเป็นเข้าเพื่อน120 บาทจะมาเข้าปกติ180 บาทเครื่องดื่มเราก็มีจำหน่ายนะคะเรามีทั้งน้ำอัดลมเซเลปี้หวานซ่าสดชื่นแก้วละ50 บาทน้ำดื่มราคาเริ่มต้นที่
Questi qua come sono? Meat Meat and fish? Ah, in here. In here. Here. Hả? Nước tam chá. Các bạn ơi! Các bạnเล็กเหมือนกันอันไหนมีพริกอันไหนมีพริกอะไรมาแบบไทยไหนวะ Đây. Này các bạn.แต่ก็กินนะ